สวัสดีครับวันนี้พี่ต้นแต่งกายชุดมอห้อมนะคะ มาทำบุญที่วัดสารจิตแต่ตอนนี้พี่ต้นมาทำอะไรมันน้ำพุลูกมาดูน้ำตกนะคะที่วัดสารจิตนะคะ น้ำตกมาดูโหเป็นชั้นๆเลยใช่ไหมลูกมีกี่ชั้นเอ่ยนับสิ1 2 3 4 5มี5ชั้นนะคะมันไหลลงสวยงามไหมลูกสวยงามนะคะเขาออกแบบดีไซน์ได้สวยนะคะเก๋นะคะเด็กๆชอบพี่ต้นชอบดูน้ำตกมากเลยมันไหลจากข้างบนลงมาข้างล่างใช่ไหมลูกมีทางบ้านด้วยมีอันนี้นะคะทำด้วยไม้เป็นกุฏิพระนะคะเป็นกุฏิสะพานด้วยมีสะพานด้วยพี่ต้นบอกมีสะพานด้วยมีปลาไหมพี่ต้นดูสิขึ้นเก้าอี้มันแตกอันนี้มันแตกแม่ดูสิมีปลาไหมไม่ได้ปลาไม่มีนะคะมีแต่น้ำตกพี่ต้นชอบนะคะน้ำตกน้ำพุนะคะชอบดูนะคะเป็นอันนี้นะคะเอาไปเป็นแบบได้นะคะดีไซน์สวยๆเก๋ๆนะคะน้ำตกนี่นะคะทำไว้ดูแล้วสดชื่นนะคะถ้าไงฝากติดตามช่องชูชีอาร์สตอรี่พี่ต้นไม้กับน้องมีตังด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ